ล่าสุดไอลอว์เทียบชัดๆจำนวนสสหากไม่ใช้สูตรคำนวณกกต.อนาคตใหม่จะได้เพิ่ม7ที่นั่งจากกรณีที่แฟนเพจ Facebook ไอลอว์ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการคำนวณสสโดยระบุว่าจำนวนที่นั่งสสจะเป็นอย่างไรหากกกต.ใช้สูตรคำนวณที่นั่งสสแบบไม่จัดสรรที่นั่งให้พรรคที่ได้สสพึงมีต่ำกว่า1เรื่องดังกล่าวถูกหยิบถกขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้งภายหลังจากที่กกต.ประกาศผลการเลือกตั้งซ่อมเขต 8 จังหวัดเชียงใหม่ที่นอกจากสสพรรคอนาคตใหม่จะชนะด้วยคะแนนเสียงกว่า 75,000 คะแนนทำให้พรรคอนาคตใหม่ได้สสเพิ่มมาอีก1ที่นั่งปรากฏว่าสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐกลับได้เพิ่มด้วยเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากสูตรคำนวณที่นั่งของกกต.ซึ่งมาจากระบบการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมที่ออกแบบโดยนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญโดยระบบดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะทำให้พรรคที่ได้สสเขตเยอะได้ที่นั่งแบบปาร์ตี้ลิสต์น้อยและทำให้พรรคการเมืองที่แพ้สสเขตได้สสบัญชีรายชื่อมากกว่าอย่างไรก็ดีหากย้อนกลับไปก่อนหน้าที่กกต.จะเลือกใช้สูตรคำนวณแบบที่ใช้อยู่นี้ก็เคยมีคนออกมาโต้แย้งว่าสูตรที่กกต.ใช้นั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะไปจัดสรรที่นั่งสสให้กับพรรคการเมืองที่ได้ที่นั่งสสพึงมีต่ำกว่า1ที่นั่งซึ่งไม่ควรได้รับการจัดสรรแต่เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญไม่ยอมวินิจฉัยว่าสูตรดังกล่าวของกกต.ขาดรัฐธรรมนูญหรือไม่ทำให้วิธีการคำนวณที่นั่งของกกต.ไปลดทอนที่นั่งของบางพรรคให้ต่ำกว่าสสที่พึงจะมีและไปเพิ่มที่นั่งให้สสบางพรรคเกินกว่าที่พรรคเหล่านั้นพึงมีโดยสูตรคำนวณของกกต.ทำให้พรรคพลังประชารัฐมีสสหายไป1ที่นั่งพรรคอนาคตใหม่มีสสหายไป7ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคชาติไทยพัฒนามีสสหายไปพรรคละ1ที่นั่งและแน่นอนว่าที่นั่งที่เพิ่มขึ้นและหายไปย่อมส่งผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลธนาธรจั่วกกต.ช่วยสสเอื้ออาทรทำสภาป่วนพร้อมขอบคุณชาวเชียงใหม่เขต 8นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แถลงเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันที่ 27 พฤษภาคมว่าการเลือกตั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาชี้ให้เห็นแล้วว่าการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ใช้วิธีคิดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสแบบบัญชีรายชื่อด้วยการให้พรรคเล็กที่มีคะแนนไม่ถึง 71,000 คะแนนมีที่นั่งในสภาเป็นสาเหตุของความวุ่นวายในสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านครับผมเรียนว่ากฎกติกาการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญและการตัดสินใจของกกต.มีผลและส่งผลกระทบกับทิศทางการเดินทางของประเทศมีผลกระทบกับอนาคตของประเทศทำไมครับทุกท่านเห็นแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากกต.ใช้สูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์แบบที่นักวิชาการแบบสื่อมวลชนส่วนใหญ่ในประเทศเขาใช้กันผลการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรในวาระประธานสภารองประธานสภาคนที่1และรองประธานสภาคนที่2จะไม่เป็นแบบนี้นายธนาธรกล่าวไม่ใช่แค่นั้นนายธนาธรกล่าวต่อไปว่าการใช้สูตรคิดปาร์ตี้ลิสต์แบบเอื้อพรรคเล็กของกกต.ยังส่งผลกระทบต่อการตั้งรัฐบาลด้วยเพราะทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยเหลือเสียงในสภา245เสียงจากที่เคยคาดกันไว้ว่าเสียงจะเกินกึ่งหนึ่งหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้พูดถึงการเลือกตั้งซ่อมที่เขต 8 จังหวัดเชียงใหม่หรือที่อำเภอจอมทองอำเภอดอยหล่อและอำเภอแม่วางและอำเภอสันป่าตองของเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมว่าตนรู้สึกขอบคุณประชาชนทุกคนที่มาลงคะแนนเสียงและทำให้นางสาวศรีนวลบุญลือเป็นผู้ชนะดังนั้นเพื่อให้นางสาวศรีนวลทำงานได้โดยเร็วนายธนาธรจึงเรียกร้องให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้งและรับรองให้นางสาวศรีนวลเป็นสสโดยเร็วที่สุดเช่นกัน
นายธนาธรกล่าวอีกว่าคะแนนของนางสาวศรีนวลที่ได้รับอยู่ที่ 75,819 คะแนนสูงที่สุดของประเทศทำลายสถิติของนายเอกการซื่อทรงธรรมสสจังหวัดแพร่ของพรรคอนาคตใหม่เหมือนกันที่ได้คะแนน 72,016 คะแนนนอกจากนี้นายธนาธรยังเรียกร้องไปถึงพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยว่าขอให้ทำตามสิ่งที่เคยสัญญาไว้กับประชาชนและขณะนี้พรรคอนาคตใหม่ยังเปิดประตูเจรจากับพรรคการเมืองทั้งสองพรรคให้เข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันแต่สุดท้ายแล้วหากสองพรรคนี้จะเลือกทางไหนพรรคอนาคตใหม่คงไม่ไปก้าวไก่การตัดสินใจของทั้งสองพรรคแฟนคลับชื่นชมธนาธรนั่งตักอาหารเหลือตามโต๊ะกินบอกจะไม่รักได้อย่างไรเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2562 เกิดเรื่องน่ารักขึ้นที่พรรคอนาคตใหม่หลังจากที่พรรคจัดกิจกรรมซึ่งเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ของพรรคที่บริเวณที่ย่านธนบุรีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งประชาชนจำนวนมากมารอพบปะและให้กำลังใจนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคกันอย่างล้นหลามโดยภายในงานเป็นโต๊ะจีนทั้งหมด 50 โต๊ะตัวละ 10 ที่นั่งด้วยกันแต่ภาพที่ทำให้หลายคนอดยิ้มไม่ได้ซึ่งเป็นภาพที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ทำการโพสต์รูปของนายธนาธรกำลังนั่งรับประทานอาหารกับถ้วยใบเล็กๆพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าจะมีใครรู้บ้างไหมเศรษฐีแสนล้านหัวหน้าผมเดินพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นให้พี่น้องประชาชนจนงานเลิกข้าวไม่ได้กินตั้งแต่เที่ยงพอคนกลับใกล้หมดมาเดินตักอาหารเหลือตามโต๊ะกินไม่น่าเชื่อว่านี่คือธนาธรนี่แหละครับผู้นำของคนไทยและประชาชนทั้งประเทศจะไม่รักได้อย่างไรแฮชแท็กเลือกตั้งซ่อมซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปตามมีผู้คนมากมายบนโลกโซเชียลรวมทั้งแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามโดยมีการรีทวิตกว่า 22,000 ครั้งเลยทีเดียวพร้อมทั้งอวยพรและให้กำลังใจบนเส้นทางการเมืองต่อไปความคิดเห็นแรกนะคะขอโทษที่เลือกให้มาเหนื่อยกับโคตรปัญหาทุกๆอย่างอันที่จริงคุณเลือกที่จะไม่มาลำบากมาเหนื่อยแบบนี้ก็ได้แต่คุณก็ยอมเสียสละทุกอย่างขอบคุณจริงๆความคิดเห็นต่อมานะคะคุณดีเกินกว่าจะเอาตัวเข้ามาแลกกับคนพันนั้นค่ะถ้าคุณให้เราก็จะให้คุณตอบแทนเช่นกันไม่ทิ้งกันแน่นอนสู้ๆนะคะความคิดเห็นต่อมานะคะภาพนี้เป็นภาพของเช้าวันจันทร์ที่ทำให้อยากทำงานค่ะขอบคุณนะคะความคิดเห็นต่อมานะคะดิฉันไม่อยากให้มาเจออะไรแบบนี้แต่อีกใจบ้านเมืองเราก็ต้องการคนแบบนี้ความคิดเห็นต่อมานะคะคุณดีเกินไปอ่ะไม่อยากให้คุณเจออะไรแบบนี้กกต.ตั้งท่าธนาธรอาจเจอคุกโดนตัดสิทธิ์20 ปีนายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกกต.ด้านพรรคการเมืองกล่าวว่าคณะกรรมการไต่สวนของกกต.อยู่ระหว่างพิจารณาเตรียมดำเนินคดีอาญากับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่หากขาดคุณสมบัติไม่สามารถเป็นสสได้แต่จะดำเนินคดีเมื่อไหร่นั้นเป็นเรื่องของกรรมการไต่สวนพิจารณาผู้สื่อข่าวรายงานว่าการดำเนินการของกกต.ดังกล่าวเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 151 ที่กำหนดว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปีโดยศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งจะเป็นผู้ตัดสินคดี
อย่างไรก็ตามขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจารณากรณีการถือหุ้นสื่อของนายธนาธรว่าจะทำให้ขาดคุณสมบัติในการเป็นสสตามที่กกตร้องไปหรือไม่ หลังจากเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาศาลมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและสั่งให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมา สมาชิกรัฐสภาอาเซียนออกแถลงการณ์ร้องทางการไทย หยุดคุกคามนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2562 กลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ออกแถลงการณ์เรียกร้องทางการไทยต้องยุติการคุกคามนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามและหยุดทำลายพรรคการเมืองที่ต่อต้านทหารกลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนได้กล่าวในวันนี้ว่านายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่กำลังเผชิญกับคดีอาญาที่มีแรงจูงใจทางการเมืองอย่างน้อย2 คดีในปีที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งพักการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสของเขาระหว่างที่มีการสอบสวนในข้อหาละเมิดกฎการเลือกตั้งนักการเมืองคนอื่นๆก็ตกเป็นเป้าระหว่างการปกครองของกองทัพในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นคือนายจตุรนต์ ฉายแสงซึ่งเป็นสมาชิกของ APHR หรือกลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจตุรนต์ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีปลุกระดมถึง2 คดีด้วยกันเพราะวิจารณ์รัฐบาลทหารในงานแถลงข่าวในปี 2557 และเดือนพฤษภาคมปี 2561 การคุกคามนายธนาธรสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่น่ากังวลในภูมิภาคซึ่งรัฐบาลเผด็จการใช้กฎหมายเพื่อคุกคามและทำลายสมาชิกรัฐสภาฝ่ายค้านในประเทศกัมพูชารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในปี 2560 ประสานข้อกฎหมายและกลไกหลายอย่างในการทำลายพรรคฝ่ายค้านซึ่งในที่สุดพรรคฝ่ายค้านถูกยุบโดยศาลฎีกาในประเทศฟิลิปปินส์สสฝ่ายค้านหลายคนต้องเผชิญกับคดีอาญาเมื่อประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตเตเข้ารับตำแหน่งในปี 2559 หนึ่งในนั้นคือวุฒิสมาชิกเลลาเดลิมาที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2560 ในข้อหาค้ายาเสพติดแต่สหประชาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนวิจารณ์ว่าข้อหานี้เป็นข้อหาทางการเมืองเสียมากกว่าสมาชิกรัฐสภาสามารถมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและปกป้องสิทธิมนุษยชนก็ต่อเมื่อพวกเขาไม่ถูกจำกัดโดยข้อจำกัดต่างๆและไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตอบโต้ในภายหลังเป็นที่น่ากังวลว่ารัฐบาลทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พยายามทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองด้วยการคุกคามและการฟ้องร้องดำเนินคดีนางอีวาซุนดานกรรมการสมาชิก APHR และสสอินโดนีเซียกล่าว